หมาทั้งหมด28ตัวที่มาผมรับพาอยู่บ้านด้วยอยู่บ้านหลังนี้ไม่อยู่วัดเรียกพระผมให้ไปอยู่วัดแล้วอยู่กับนายกเดินบิณฑบาตอยู่ตรงนี้ก็เลยดูว่าไม่ดีก็เลยให้ไปวัดแล้วหมาเขา28ตัวก็อยู่นี่อยู่ที่บ้านคุณตะใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยบ้านคุณตะหรือบ้านตลกบ้าหมาตาติ้งโหนงอ๋อครับผมวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์วุฒิด้วยก็นำอาหารแม่สุนัขจำนวน4 กระสอบแล้วก็อาหารขบเคี้ยวเล่นนะฮะไม่ใช่อันนี้เอามาให้คุณตะเนี่ยเดี๋ยวผมลองชิมดูแล้วลองว่ามันก็ให้หมากินยิ่งไม่พอให้มันกินอยู่อีกจะไปแย่งมันก็ขอบคุณนะฮะที่เอาอาหารมาให้นะฮะเนี่ยอาหารเม็ดมาให้เนี่ยนะฮะแล้วก็ซื้ออาหารเล็กๆมาให้กับน้องหมาของเราตอนนี้มีเยอะไหมวันนี้อยู่ในบ้านเนี่ยป้ารวมๆก็200 กว่าตัว200 กว่าตัวถ้าเราอยู่รวมข้างนอกเลยตอนนี้อยู่ข้างนอกประมาณ6 ถึง 70 ตัวที่แบบเขาหนีออกไปนะแล้วประมาณรวมแล้ว300ตีไป300แล้วกินอะไรยังไงวันหนึ่งแล้วมันไม่ใช่แค่นี้ข้างนอกด้วยดูแลที่ตามวัดตามตอกซอกซอยเยอะแยะเลยประมาณ200 กว่ารวมๆแล้วตอนนี้500 กว่าตัวที่ดูแลทุกวันซึ่ง4 กระสอบเนี่ยวันเดียวหมดพรุ่งนี้เริ่มปุ๊บหมดเลยแล้วก็หุงข้าวอีก2-3 หม้อแล้วทำไงทุกวันทำไงก็ต้องออกมาเล่นตลกเนี่ยก็กำลังจะไปแล้ววันนี้รอท่านมาปุ๊บเดี๋ยวก็ไปแล้วไปตามร้านหมูกระทะตะเวนไปเรื่อยหรือว่าถ้าหยุดไม่ได้มีอดไหมมีวันไหนอดไหมมีอดบ่อยก็คือถ้าวันไหนมันไม่มีเช่นเราป่วยเราไปไม่ไหวคือเราดูแลมันแค่คนเดียวเราไปไม่ไหวปุ๊บแล้วก็ไม่ได้ออกไปทำงานแล้วก็มันก็อดก็คือเอาน้ำเฮลูบอยผสมน้ำเปล่าแล้วก็ให้เขากินไปก่อนผสมน้ำเปล่าแล้วก็เทเขากินประทังไปก่อนบางทีเคยอดถึง2-3 วันก็มีแต่ว่าไม่รู้ทำไงก็เราไม่มีแล้วเราก็ไม่เคยที่จะโทรไปหาไปขอไปยืมใครเราไม่ทำเพราะว่าญาติพี่น้องเราก็มีแต่เราไม่ยุ่งเราเลี้ยงเราด้วยตัวเองก็อย่างวันนี้มันก็เกือบจะอดแล้วท่านมาพอดีมันก็เลยไม่อดนะก็มันเหมือนก็ถึงเวลาอดก็ไม่อดเมื่อเดือนที่แล้วก็ใกล้จะอดเหมือนกันพอดีคุณพ่อเป็นเค้กก็มาให้อีก2 กระสอบคุณพ่อเป็นเค้กดารานะใช่แล้วได้ข่าวว่าเป็นอะไรนะในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยใช่ก็ได้เดือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เนี่ยท่านก็พระราชทานอาหารมาช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราขาดเหลืออะไรเราก็แจ้งไปแล้วก็เขาก็คือที่จริงผมไม่ได้รบกวนเบื้องสูงไม่อยากรบกวนคือหมายถึงเราอยากเลี้ยงด้วยตัวเองแต่ว่าถ้าท่านมาเนี่ยเราก็เอาแต่ว่าถ้าให้เราไปเรียนไปขออะไรเงี้ยเราก็ไม่ไปขอเข้าใจนอกจากว่าหมามันเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็แจ้งไปที่กรมปศุสัตว์ว่าหมาเยอะมาช่วยทำหมันหน่อยอะไรเงี้ยมีครับผมก็ประมาณนั้นแหละก็เดี๋ยวนิดนึงนะเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับก็คือว่าอยากจะให้แฟน Facebook ของผมก็ดีนะครับของอาจารย์อาวุธก็ดีเพื่อนสหายเทวดาอยากจะออกแรงกันนิดนึงก็ได้นะครับคนละ100-200เดี๋ยวบริจาคผ่านผมก็ได้จะได้ซื้อข้าวได้ไหมข้าวสารอาหารเม็ดปลากระป๋องข้าวสารอาหารเม็ดแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นพวกอาหารเม็ดดีกว่าเพราะว่าอาหารเม็ดมันกินง่ายเราไม่ต้องเสียเวลาข้าวต้องมาหุงต้องมาซื้อทานอีกไงหรือถ้าเกิดอาหารเม็ดมันไม่ถ้าข้าวสารมันจะประหยัดไหมล่ะอาหารเม็ดเนี่ยได้ข้าวสารก็ได้แต่ทีนี้ผมก็จริงๆหลักๆเราอยากได้อาหารเม็ดกับปลากระป๋องแต่ถ้าใครอยากให้ข้าวก็เอาทั้งนั้นแหละก็คือเกี่ยวกับหมาเนี่ยได้หมดได้ครับเดี๋ยวติดต่อผ่าน Facebook ผมนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาอาหารให้สุนัขกินก่อนนะครับโอเคขอบคุณครับ